เรามองเรื่องของความเหมือนกันระหว่างฟู้ดกับอาร์คิเทคเจอร์เวลาที่เรากินอาหารแล้วเราชอบคือเราไม่ต้องพูดเยอะคือเราไม่ต้องเล่าว่าเทคนิคการทำมันเป็นยังไงมันมาจากไหนดังนั้นตอนที่เราคิดสถาปัตยกรรมเราจะทำยังไงให้ไม่ต้องพูดเยอะแต่คนรู้สึกกับมันได้ฉะนั้นอย่างแรกที่เราทำก็คือว่าเรามามองเรื่องของ Basic Ingredient ก็คือ Basic Material ของตัวสถาปัตยกรรมเองเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนที่ทำอาหารเก่งคนที่ทำกาแฟเก่งเนี่ยเขาจะมีความเข้าใจในตัว Material พื้นฐานอย่างการทำบ้านส้มตำสุดท้ายคือคนก็จะกลับมากินส้มตำกินไก่ย่างกินน้ำตกคือเราก็มองว่าถ้าเราจะทำสถาปัตยกรรมให้พูดถึงเรื่องของอาหารได้ชัดเจนเนี่ยเราควรจะหยิบ Basic Material เนี่ยครับมาเล่าแล้วก็แสดงถึงศักยภาพของมันให้ได้ครับก็จะเห็นอย่างเช่นในอาคารนี้จะใช้ไม้อัดนะฮะแล้วก็จะใช้เหล็กแต่ว่าเราจะแสดงถึงการใช้งานในหลายๆรูปแบบแล้วก็แสดงถึงศักยภาพของมันในโครงการนี้ทั้งโครงการนะครับจะใช้ไม้อัดทั้งหมดเลยไม้อัดก็จะแปรรูปไปเป็นเสาไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ไปเป็นฝ้าไปเป็นทุกๆอย่างในอาคารอย่างเหล็กเราก็จะแสดงเรื่องของความโค้งเทคนิคการใช้เหล็กให้ชัดเจนแล้วก็น่าสนใจคือเนื่องจากว่าเราได้ที่กว้างมากคือเป็นที่ประมาณ4ไร่ฉะนั้นตัวโมเดลที่เราคิดตอนแรกเนี่ยก็คือเราอยากจะให้ร้านอาหารเนี่ยอยู่กับร้านกาแฟได้แล้วก็มีสวนอยู่โดยรอบก็เลยคิดว่าถ้าเราทำให้ฟอร์มกับฟังก์ชันมันฮาร์โมนีกันฟอร์มก็คือความสวยงามแต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยก็คือเจตนารมณ์ของเราแล้วก็การใช้งานด้วยคือฟอร์มตอนแรกเนี่ยมันเกิดจากก้อน2ก้อนที่เป็นร้านบ้านส้มตำกับร้านกาแฟซึ่งเราอยากให้ทั้ง2ก้อนนี้มันเกื้อหนุนกันได้คือมันมีโฟลว์ที่มันมูฟไปหากันได้มันแยกกันไม่ออกว่ามันคือร้านเดียวกันหรือเปล่าดังนั้นเราก็ไปดูว่าฟอร์มอะไรที่มันจะสามารถที่จะสร้างเอฟเฟกต์นี้ได้เราก็เลยสเก็ตไปเรื่อยๆครับก็เลยเกิดมาเป็นฟอร์มของวงกลมที่คล้ายๆสไปรัลทีนี้เอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าไม่ว่าเราจะอยู่ตรงจุดไหนของร้านกาแฟเนี่ยเราจะยังมองเห็นร้านส้มตำอยู่ส่วนถ้าอยู่ตรงร้านส้มตำเนี่ยเวลามองกลับมาเนี่ยก็ยังเห็นร้านกาแฟอยู่และในขณะเดียวกันเนี่ยรูปทรงเนี่ยก็จะโอบล้อมไปด้วยสวนคือถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยครับสเปซของร้านกาแฟกับร้านบ้านส้มตำเนี่ยก็จะโอบล้อมสวนอยู่โดยมีสวนอยู่ตรงกลางแล้วก็คอยเชื่อมระหว่างร้านกาแฟกับร้านอาหารเข้าด้วยกันแต่ว่าเมื่อไปมองด้านหลังเราจะเห็นว่าสวนทั้งหมดเนี่ยโอบล้อมตัวฟอร์มของอาคารอยู่ฉะนั้นเรารู้สึกว่าพอเราได้เชฟตัวนี้มาเรารู้สึกว่ามันใช่เพราะว่าทั้ง3ก้อนทางร้านกาแฟร้านอาหารแล้วก็สวนเนี่ยครับมันมีโฟลว์ที่กลมกลืนกันเราทำร้านอาหารมาก็15 ปีแล้วตัวพี่เองเป็นสถาปนิกมาก็ประมาณ8 ปีแล้วคือเราเวลาเราทำร้านทุกร้านเนี่ยเราจะรู้ว่าร้านอาหารก็คือผู้คนและผู้คนในที่นี้คือไม่ใช่ผู้คนแค่ด้านหน้าก็คือลูกค้านะครับแต่ว่าก็คือพนักงานคือโอเปอเรชั่นด้านหลังคือบาริสต้าที่บาร์กาแฟคือการทำงานของเขามีความสุขไหมด้วยแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยคือลูกค้าเรามีความสุขไหมด้วยคือจิตวิญญาณของการทำร้านอาหารเนี่ยคือการที่เราทำให้คนทุกคนมีความสุขแล้วถ้าเราทำศิลปกรรมที่จะเซิร์ฟคนได้ทุกคนเนี่ยมันก็คือความสุขของการทำงานคือปกติครับเวลาเราทำร้านเนี่ยเราจะพูดถึงคำว่าบ้านเป็นหลักเพราะว่าเป็นร้านบ้านส้มตำคือบ้านก็คือฟีลลิ่งของความอบอุ่นความโฮมมี่อะไรอย่างเงี้ยแต่สาขาเนี้ยมันเป็นสาขาที่10เป็นสาขาแฟลกชิพฉะนั้นคือนอกจากคำว่าบ้านแล้วครับมันมีอีกหลายมิติคือสิ่งที่เราหยิบออกมาที่สำคัญที่สุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของ core value ของเราก็คือเรื่องของความใส่ใจในวัตถุดิบแล้วก็เรื่องของความใส่ใจในรายละเอียดคือเรื่องดีเทลกับวัตถุดิบนะครับซึ่งเราอยากให้อาคารนี้มันแสดงออกมาได้นะครับ